10 ที่เที่ยวนครนายก 3 วัน 2 คืน แต่ละจุดที่เราไปในคลิปนี้เราเลือกเส้นทางที่เราคิดว่าขับรถไปแต่ละจุดได้สะดวกค่ะเราเริ่มวันแรกของทริป 3 ที่เที่ยวก็คือน้ำตกสาริกาพุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์และล่องแก่งค่ะทุกคนสามารถดูคลิปเต็มของแต่ละที่ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะคะเราเดินทางออกจากจังหวัดมหาสารคามไปยังจุดหมายแรกก็คือน้ำตกสาริกาค่ะระยะทางประมาณ430กิโลเมตรเราใช้เวลาขับรถประมาณ6ชั่วโมงค่ะเราเลือกน้ำตกสาริกาเป็นที่แรกเพื่อที่จะได้พักกินข้าวเที่ยงที่หน้าน้ำตกค่ะซึ่งจะมีร้านอาหารให้นั่งกินข้าวแบบชิลๆก่อนเข้าไปในอุทยานตามสองข้างทางระหว่างเดินไปน้ำตกก็มีร้านอาหารเครื่องดื่มและของทานเล่นขายมากมายเลยค่ะทุกอย่างน่ากินมากๆเราสามารถซื้อเข้าไปกินที่น้ำตกได้แต่อย่าลืมช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะคะค่าบริการค่าเข้าน้ำตกคือผู้ใหญ่40บาทและเด็ก20บาทค่ะส่วนชาวต่างชาติ200และเด็ก100บาทแต่เราไปช่วงวันหยุดนักขัตฤกษ์พอดีวันนี้ก็เลยได้เข้าฟรีค่ะเดินผ่านประตูเข้าไปก็จะมีร้านอาหารเครื่องดื่มและมีเสื่อให้เช่าในราคา30บาทเพื่อเอาไปปูนั่งได้ค่ะหรือเราจะเอาไปเองก็ได้เช่นกันน้ำตกสาริกาเป็นน้ำตกที่ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่บนพื้นที่ของตำบลสาริกาจังหวัดนครนายกค่ะโดยน้ำตกของที่นี่จะมีขนาดใหญ่ไหลตกจากผาสูงรวมทั้งหมด9ชั้นเราจะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศการปิกนิกและการเล่นน้ำสุดชิลของนักท่องเที่ยวแล้วก็ไปดูบริเวณโดยรอบของน้ำตกสาริกาไปดูกันว่าน้ำตกที่ตกลงมาจากหน้าผาสูงกว่า200เมตรนั้นจะสูงขนาดไหนเชิญรับชมไปพร้อมกันเลยนะคะเราคิดว่าช่วงหน้าฝนเหมาะแก่การไปเที่ยวน้ำตกมากเลยค่ะเพราะป่าและต้นไม้มีสีเขียวชอุ่มอากาศสดชื่นมากและก็มีน้ำให้เล่นอย่างเต็มที่โดยในแต่ละชั้นก็จะมีหินธรรมชาติและมีแอ่งน้ำขนาดเล็กอยู่ทั่วบริเวณน้ำตกเลยค่ะเราเดินทางออกจากน้ำตกสาริกาแล้วมุ่งหน้าไปพุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์ซึ่งอยู่ในตำบลสาริกาโดยเราใช้เวลาเพียง5นาทีสำหรับระยะทาง 2.3 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะพุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์หรือสวนพุทธชยันตีเป็นสวนธรรมจำลองเหตุการณ์ในวันมาฆบูชาขณะที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ท่ามกลางพระอรหันต์จำนวน 1,250 รูปในวันขึ้น15ค่ำเดือน3ซึ่งก็คือวันมาฆบูชาที่พุทธศาสนิกชนรู้จักนั่นเองค่ะพุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2555 เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในโอกาสครบรอบ 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า
ในพุทธอุทยานนี้นะคะจะมีพระพุทธรูปปางปฐมเทศนาขนาดใหญ่มีหน้าตักกว้าง9เมตรสูง13เมตรอยู่ท่ามกลางรูปหล่อของพระสงฆ์สาวกจำนวน 1,250 องค์ที่มีหน้าตักกว้าง90เซนติเมตรค่ะหนึ่งในกิจกรรมยอดนิยมของนักท่องเที่ยวที่มาเยือนจังหวัดนครนายกที่พลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือการล่องแก่งค่ะถ้าคุณผู้ชมต้องการล่องแก่งก็ทำได้2วิธีหลักๆดังนี้นะคะวิธีแรกก็คือขับรถไปจอดที่ริมคลองท่าด่านณจุดปล่อยเรือยางล่องแก่งด้วยตัวเองแล้วก็ไปติดต่อเจ้าหน้าที่ที่ให้เช่าเรือยางบริเวณนั้นค่ะแต่อันนี้เราไม่ขอคอนเฟิร์มนะคะว่าต้องรอคิวนานขนาดไหนส่วนเราเลือกอีกวิธีหนึ่งค่ะนั่นก็คือการจองกับที่พักของเราโดยตรงเราพักกับธีรดารีสอร์ทแค่เพียงแจ้งเวลาที่ต้องการล่องแก่งกับเจ้าหน้าที่ของที่พักจองก่อนเวลาอย่างน้อย30นาทีนะคะแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะจัดการจองคิวให้เราเมื่อถึงเวลาที่เราได้จองไว้ก็จะมีรถมารับเราถึงที่พักเลยค่ะยังไงเห็นห่วงยางหรือยังราคาเช่าเรือยางคือ 1,200 บาทต่อครั้งเรือยาง1ลำนั่งได้ 6-7 คนระยะทางของการล่องแก่งคือ7กิโลเมตรโดยเราใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงค่ะจองคิวได้ไม่เกิน5โมงเย็นนะคะใช่ถ้าข้างหน้ามีคนสาดน้ำใส่เราพี่อย่าไปยอมกันนะสาดน้ำเราใช่เราเปิดวอลก่อนเลยเราไม่ต้องให้เขาสาดก่อนเขาจำไม่ได้หรอกว่าเราเป็นใครคุณผู้ชมไม่ต้องกังวลไปนะคะเพราะจะมีสตาฟไปกับเรา1คนค่ะเพื่อที่จะช่วยเราคุมทิศทางของเรือและต่อไปนี้เราก็จะพาทุกคนไปชมภาพความตื่นเต้นและหวาดเสียวในระหว่างทางของการล่องแก่งพร้อมทั้งชมบรรยากาศของนักท่องเที่ยวที่คอยสาดน้ำใส่กันอย่างไม่ยั้งไปด้วยกัน
จบทริปวันแรกก็เข้าที่พักเราพักที่ธีรดารีสอร์ทค่ะวันที่2ตารางเที่ยวแน่นมากเริ่มต้นตอนเช้าเราไปขับรถ ATV ขับโกคาร์ทและไปน้ำตกเหวนรกและต่อด้วยช่วงบ่ายวัดหลวงพ่อปากแดงและวัดมณีวงศ์ค่ะเมื่อเราได้มาเที่ยวจังหวัดนครนายกทั้งทีอีกหนึ่งกิจกรรมที่ควรลองก็คือการขับ ATV ค่ะถ้าคุณผู้ชมอยากขับก็สามารถทำได้2วิธีนะคะวิธีแรกคือหาข้อมูลและติดต่อกับบริษัทที่พาขับ ATV ได้โดยตรงสามารถเซิร์ชหาข้อมูลได้ในหลายๆแพลตฟอร์มนะคะส่วนเราเลือกอีกวิธีหนึ่งนั่นคือการจองกับที่พักของเราค่ะเราพักกับธีรดารีสอร์ทแค่เพียงแจ้งกับสตาฟของที่พักว่าเราต้องการไปขับ ATV กี่โมงแล้วสตาฟก็จะเป็นผู้ดำเนินการจองคิวขับรถ ATV ให้เราพอถึงเวลาที่นัดไว้ก็จะมีรถมารับเราถึงที่พักเลยค่ะสะดวกมากๆเลยเดี๋ยวดูสตาร์ทก่อนนะคะขึ้นเลยราคาในการขับรถ ATV จะมี2ราคานะคะถ้าขับเดี่ยวคือ400 บาทต่อคันค่ะส่วนขับคู่ก็คือมีคนซ้อนท้ายจะราคา500 บาทเวลาในการขับ30นาทีไปกลับระยะทาง6กิโลเมตรแต่ถ้านับเวลารวมกับการแวะถ่ายรูปก็อาจจะมากกว่า30นาทีนะคะเราเลือกขับกับ RATV ค่ะซึ่ง RATV จะพาเราแวะพัก2จุดถ้าคุณผู้ชมขับคู่ก็สามารถเปลี่ยนกันขับได้เมื่อถึงจุดพักนะคะส่วนจุดพักนั้นจะมีอะไรให้ทำบ้างไปดูในคลิปกันเลยนะคะข้อแนะนำที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เราพบด้วยตัวเองก็คือต้องออกไปตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะคะเราออกจากที่พักไม่เกิน8 โมงเช้ายังไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมากนักเราก็เลยไม่ได้รอคิวค่ะไปถึงก็ได้ขับทันทีเลยและการที่เราได้ออกไปขับตั้งแต่เช้ามันทำให้เราสามารถขับรถได้อิสระมากค่ะจะซิ่งเร็วหรือขับช้าแค่ไหนก็ไม่เป็นปัญหาคล้ายๆว่าในเส้นทางนี้มีแค่เราเท่านั้นเหม็นขี้นะไม่ขี้เหม็นจังผัดกันกินจะหิวด้วยคนอื่นล่ะทำไมให้กินแต่คนเดียวโอ้ตัวนั้นมันไม่กินนะอันนี้ไม่ได้กินเลยบุ้มเมียวตัวน้อยๆหนุนพี่ต้าออกไปให้ตัวนั้นแล้วอุ้ยมันดึงจองขับรถโกคาร์ทกับเจ้าหน้าที่ในที่พักของเราซึ่งเราพักกับธีรดารีสอร์ทค่ะมันง่ายและสะดวกมากๆเลยแค่แจ้งเวลาที่ต้องการไปขับจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะดำเนินการจองรถให้เราทั้งหมดรอไม่นานก็จะมีรถมารับเราเพื่อไปยังสนามโกคาร์ทค่ะก่อนขับรถต้องจ่ายเงินเลยนะคะการจ่ายเงินก็ง่ายจ่ายได้ทั้งเงินสดและสแกน QR Code ค่ะสำหรับรถจะมี2ประเภทนะคะคือขับเดี่ยวนั่งคนเดียวชิลๆราคา350 บาทขับคู่คือมีคนนั่งข้างๆราคา450 บาทค่ะรถจะขับได้15 รอบนะคะใช้เวลาในการขับประมาณ 15-20 นาทีหรือขึ้นอยู่กับว่าเราจะขับช้าหรือเร็วขนาดไหนค่ะเราไปถึงสนามโกคาร์ทไม่เกิน 9 โมงค่ะถ้าเป็นไปได้เราก็อยากแนะนำให้คุณผู้ชมไปตอนเช้านะคะเพราะสนามอยู่กลางแจ้งหากไปสายมันอาจจะร้อนมากๆเลยค่ะเราคิดว่าการขับโกคาร์ทให้สนุกต้องขับเร็วๆค่ะเพราะว่าบนถนนจริงเราไม่สามารถขับรถเร็วได้เหมือนในสนามโกคาร์ทแต่ทั้งนี้ก็ต้องคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยด้วยนะคะ
เราจะพาทุกคนไปเดินสำรวจธรรมชาติของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ฝั่งอำเภอปากพลี จังหวัดนครนายกค่ะ ก่อนเข้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมก่อนนะคะ ราคาบัตรคือผู้ใหญ่ 40 และเด็ก 20 บาท และค่ารถยนต์ 4 ล้อของเราบวกเพิ่มอีก 30 บาทค่ะ จากที่จอดรถเข้าสู่ทางคอนกรีตขนาด 2-3 คนเดินสวนกันได้ เป็นเส้นทางที่ทางอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ได้สร้างขึ้น เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวค่ะทำให้เราได้เดินชมธรรมชาติได้อย่างสุนทรีในแบบที่เราไม่ได้ค้นหาข้อมูลมาก่อน เพราะเป็นทริปที่ไม่ได้แพลนล่วงหน้าไว้ ระหว่างการเดินไปน้ำตกเหวนรกนั้น เราสดใสเบิกบานและมีความสุขมากที่ได้มาชมความงามของน้ำตกเหวนรก แต่ในทางกลับกัน เราก็ได้แต่สงสัยว่านักท่องเที่ยวที่กำลังเดินทางกลับมานั้นทำไมทุกคนล้วนแต่ดูเหนื่อยและอิดโรยจนกระทั่งเราเริ่มเหนื่อยและเดินช้าลง เพราะทางคอนกรีตที่จะไปน้ำตกเหวนรกนั้นมีระยะทางกว่า 1 กิโลเมตร โดยเป็นเส้นทางที่สลับเดินขึ้นลงบนทางลาดชันที่เดินเท่าไหร่ก็เหมือนเดินไม่ถึงน้ำตกสักที จากทางเดินคอนกรีตระยะทาง 1 กิโลเมตรก็จะมีสะพานเหล็กข้ามห้วยสมอปูน มีจุดชมวิวให้เราแวะถ่ายรูปและดูต้นน้ำที่จะไหลลงน้ำตกเหวนรก ขึ้นได้แต่ลงไม่ได้ ลงไม่ได้ก็นอนที่นี่เลยครับ 200 เมตรแบบขึ้นบันไดเราไปถ่ายรูปกัน3 คนว่าเป็นจุดต้นน้ำหรือเปล่า น้ำตกเหวนรกเป็นน้ำตกขนาดใหญ่และสูงที่สุดของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ และใหญ่ที่สุดในภาคกลางของประเทศไทย โดยมีความสูงกว่า 150 เมตร ชั้นบนสุดมีความลาดชันถึง 90 องศา ส่งผลให้น้ำตกลงมาแรง จึงเป็นอันตรายต่อการลงเล่นน้ำเป็นอย่างมากค่ะจากนั้นก็จะมีทางลงเป็นบันไดเหล็กที่แคบและชันมาก บันไดสูงกว่า 200 เมตรเลยค่ะ เดินลงไปแล้วขาสั่นมากไม่รู้เพราะความเหนื่อยล้าหรือว่าเรากลัวความสูงกันแน่ รู้ชะตากรรมเลยว่าทางลงนี้เราจะต้องเดินขึ้นหลังจากที่ได้ยนต์โฉมของน้ำตกเหวนรก พูดมาแล้วก็นึกขำตัวเองนะคะ เราเหนื่อยขนาดที่ว่านั่งขาสั่นจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่จนไปถึงที่พักของเราที่ใกล้เขื่อนขุนด่านปราการชนเลยทีเดียวค่ะ
วัดพรามณีหรือที่เราคุ้นชื่อในนามวัดหลวงพ่อปากแดงเป็นวัดเก่าแก่ของจังหวัดนครนายกที่สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2439 คนต่างถิ่นอย่างเราที่ได้มาเยือนก็แปลกใจไม่ใช่น้อยเลยค่ะสองฝั่งระหว่างทางเข้าวัดเต็มไปด้วยร้านค้าขายอาหารและเครื่องดื่มรวมไปถึงของฝากจากจังหวัดนครนายกนับว่าเป็นวัดที่สร้างเศรษฐกิจให้กับชุมชนและชาวนครนายกให้มีรายได้ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะไม่ถ่ายเลยจ้ะถ่ายเลย วัดพรามณีมีพระพุทธรูปเก่าแก่ที่ใครหลายคนอาจเคยได้ยินชื่อก็คือหลวงพ่อปากแดงนั่นเองค่ะโดยปากที่มีสีแดงนั้นไม่ได้ถูกแต่งแต้มขึ้นมาแต่อย่างใดมีเรื่องเล่าขานกันมาว่าเป็นพระพุทธรูปที่อัญเชิญมาจากนครเวียงจันทร์โดยเชื่อว่าพระพุทธรูปองค์นี้เป็นพี่น้องกับพระศุกร์พระเสริมและพระไสยที่ต่างก็ถูกอัญเชิญไปตามวัดต่างๆและหลวงพ่อปากแดงนั้นก็ได้ถูกอัญเชิญประดิษฐานไว้ยังวัดพรามณีในปัจจุบันค่ะหลวงพ่อปากแดงเป็นพระพุทธรูปศิลปะล้านช้างหน้าตักกว้าง49นิ้วสูง1เมตรจีวรเป็นลายดอกพิกุลอีกหนึ่งหมุดหมายของผู้ที่มีพลังศรัทธาหากใครได้มาจังหวัดนครนายกก็อย่าลืมไปสักการะขอพรหลวงพ่อปากแดงนะคะเชื่อกันว่าท่านศักดิ์สิทธิ์มากเมื่อเราจอดรถเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเดินข้ามถนนเพื่อเข้าไปในวัดค่ะโดยหน้าวัดจะมีพญานาคในร่างองค์เทพอยู่ทางเข้าณประตูทั้งสองด้านที่สร้างออกมาได้ประณีตบรรจงมากแค่เห็นประตูทางเข้าเราก็สัมผัสได้ถึงความอลังการของวัดแล้วค่ะพอผ่านประตูเข้ามาเราก็จะพบกับวิหารเทพที่มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ประดิษฐานอยู่ด้านบนถัดไปทางด้านขวามือก็มีพระพุทธรูปปางป่าเลไลที่มีพุทธลักษณะที่งดงามมากเช่นกันวัดมณีวงศ์เป็นวัดเก่าแก่ในจังหวัดนครนายกที่มีอายุกว่า120ปีเลยทีเดียวค่ะวัดก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2446 บนพื้นที่กว่า 7 ไร่เมื่อในอดีตโบสถ์ของวัดแห่งนี้มีความทรุดโทรมมากพระครูปิยรัตนานุกูลหรือหลวงพี่ต่อท่านเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันได้รวมพลังศรัทธากับชาวบ้านสร้างโบสถ์หลังใหม่ขึ้นมาแต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นโบสถ์ใหม่ได้ถูกไฟไหม้วอดทั้งหลังสร้างความเศร้าเสียใจให้กับหลวงพี่ยิ่งนักถ้ำจำลองวังบาดาลแห่งนี้นะคะมีชื่อเรียกเต็มๆว่าถ้ำวังรัตนมณีมหานครบาดาลนาคราชโดยด้านหน้าบริเวณทางเข้าถ้ำเราจะพบกับสะพานที่เป็นประติมากรรมปูนปั้นที่จำลองการข้ามห้วงนรกตัวสะพานสร้างเป็นพญานาค5 เสียนพร้อมองค์พญานาคจำแรงที่อยู่ในสระบัวที่แฝงไปด้วยคติธรรมอย่างแนบเนียนภายในถ้ำประกอบด้วยกษัตริย์พญานาคทั้ง12 ตระกูลขุนพล12 ตระกูลและบริวารมากถึง 1,000 องค์ครั้งหนึ่งพ
ระครูปิยรัตนานุกูลได้กล่าวว่าโบสถ์เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆไฟไหม้หมดเลยอาตมาก็เสียใจมากจนด่าพญานาคว่าไม่ช่วยอะไรเลยจึงไม่เชื่อหรอกว่าพญานาคมีจริงถ้ามีจริงก็ต้องมาให้เห็นมาช่วยเหลือมาทำให้เชื่อพอตกกลางคืนก็ปรากฏรอยคล้ายพญานาคเต็มผนังห้องทั้ง4ด้านต่อมาท่านเจ้าอาวาสก็ได้นิมิตว่ามีชายชราคนหนึ่งมาหาท่านไปยังเมืองหนึ่งที่วิจิตรงดงามมากท่านก็ได้จดจำในสิ่งที่เห็นกลับมาจนเป็นที่มาในการสร้างถ้ำจำลองเมืองบาดาลตามแบบที่ท่านได้เห็นในนิมิตนั้นจบทริปวันที่ 2เราย้ายไปพักที่ปานีวิลรีสอร์ทที่อยู่ใกล้เขื่อนขุนด่านปราการชนค่ะวันที่ 3วันสุดท้ายนั่งเรือหางยาวเที่ยวเขาช่องลมและนั่งรถรางชมเขื่อนขุนด่านปราการชนค่ะช่วงที่เราไปเป็นช่วงวันหยุดที่ยาวมากเราจึงต้องรีบออกจากที่พักไปยังเขื่อนขุนด่านปราการชนตั้งแต่ 7 โมงเช้าเลยค่ะออกจากที่พักกว่าจะขับรถไปยังเขื่อนได้ก็ใช้เวลาไปกว่าครึ่งชั่วโมงเพราะทางขึ้นเขื่อนรถติดมากพอถึงจุดหมายเราก็แบ่งกันออกเป็น2ทีมหนึ่งไปหาที่จอดรถนี่ขณะเรามา 7 โมงเช้านะคะแต่มันคงช้าไปหน่อยสำหรับวันหยุดยาวเลยหาที่จอดรถยากหน่อยอีกทีมหนึ่งก็รีบลงรถไปหาจุดเหมาเรือหางยาวไปเขาช่องลมไปแบบเก้ๆกังๆไม่รู้อะไรเลยเราก็เลยต้องรีบเข้าไปสอบถามเจ้าหน้าที่ว่าต้องทำยังไงขั้นตอนต่อไปนี้เป็นขั้นตอนสำหรับวันหยุดยาวๆของการมาเที่ยวเขื่อนนะคะวันธรรมดาอาจจะดูไม่ชุลมุนขนาดนี้ขั้นตอนแรกคือไปขอบัตรคิวค่ะเราได้คิวที่80จากที่กำลังเรียกคิวที่34คิวใช้เวลารันไม่นานแต่ก็พอมีเวลาให้เราไปถ่ายรูปใกล้ๆบริเวณสันเขื่อนเพื่อรอคิวเราจะต้องใช้เวลาว่างให้คุ้มค่าเพราะคิดว่าถ้ากลับมาจากเขาช่องลมแล้วเราน่าจะไม่มีแรงถ่ายรูปสันเขื่อนแน่ๆพอสัญชาตญาณบอกว่าใกล้จะถึงคิวเราก็รีบไปเคาน์เตอร์จำหน่ายตั๋วเรือหางยาวทันทีซึ่งก็มาได้ทันเวลาอย่างเฉียดฉิวไม่งั้นเราต้องได้ไปขอบัตรคิวใหม่แน่ๆเตรียมเงินไว้ให้พอกับจำนวนคนในกรุ๊ปคือคนละ200 บาทก่อนเจ้าหน้าที่เรียกโอนได้ไม่ต้องกังวลหากเงินสดในมือมีไม่พอจะไม่มีการเหมาเรือในวันหยุดเสาร์อาทิตย์และวันหยุดต่างๆนะคะเรือเบอร์11จ่ายเงินปุ๊บก็ได้เบอร์เรือหางยาวที่เราจะนั่งปั๊บรีบเดินไปเข้าคิวขึ้นเรือเลยค่ะเรือเรากำลังจะเทียบท่าจำเบอร์เรือไว้ให้แม่นเพราะต้องนั่งไปอีกหลายจุดและเราก็ต้องขึ้นลงเรือลำเดิมบันไดที่เรากำลังลงอยู่นี้ทำใจไว้เลยนะคะว่าขากลับเราจะต้องเดินขึ้นช่วงนี้น้ำในเขื่อนยังไม่เยอะการขึ้นลงเรือก็จะต้องเดินไกลหน่อยค่ะพอนั่งป
ประจำที่แล้วก็มาฟังเรื่องการเหมาเรือสักหน่อยนะคะ ราคาเรือหางยาวแบบเหมาคือ 1,500 บาทต่อลำ นั่งได้ 7-8 คน แต่จะเหมาเรือได้แค่วันธรรมดาเท่านั้น หรือถ้ามาไม่ถึงราคาเหมาก็สามารถไปร่วมจอยกับกลุ่มอื่นได้ ค่าเรือหางยาวก็จะตกคนละ 200 บาทค่ะ ถึงแล้วค่ะจุดแรกนั่นคือจุดต้นน้ำอย่างที่กัปตันเรือได้บอกไว้ แต่ละจุดระยะทางและความสวยก็ต่างกัน มีเวลาให้ถ่ายรูปชมวิว 40 นาทีค่ะ วันที่เราไปอากาศอึมครึมเหมือนฝนจะตก มันเลยร้อนอบอ้าวเล็กน้อย อาจจะเพราะยังไม่ถึงเขาช่องลม จุดนี้ก็เลยไม่มีลมหรือเปล่า เราก็เดินเล่นชมต้นไม้ใบหญ้าและโขดหินไปตามประสา ใครถ่ายรูปสวยหน่อยก็คงหามุมถ่ายรูปได้ไม่ยาก คุณผู้ชมลองชมไปพร้อมกันนะคะว่า จุดพักเรือจุดนี้มีมุมสวยๆให้ถ่ายรูปที่ไหนบ้าง ส่วนเราก็ได้รูปมาประมาณนี้ ถึงแล้วค่ะเขาช่องลมหายใจโล่งเลย มีลมเย็นๆพัดมาคลายร้อนได้สมชื่อว่าเขาช่องลม จุดนี้สำหรับใครที่เริ่มหิวและกระหายน้ำก็จะมีร้านค้าเล็กๆให้ซื้ออะไรกินดื่มพอให้หายอยาก แต่อย่าเผลอทิ้งขยะไว้ที่นี่นะคะ หากเธอทุกข์ใจให้ลองเอาเท้าจุ่มน้ำปล่อยความทุกข์ลอยไปกับน้ำตกและฟ้าสีครามแหมมาเป็นเพลงเลยหวังว่าคงจะไม่ติดลิขสิทธิ์นะคะ เขื่อนคอนกรีตบดอัดที่ยาวที่สุดในประเทศไทยและยาวที่สุดในโลกจะมีหน้าตาเป็นยังไง คลิปนี้เราจะพาทุกคนไปชมทัศนียภาพบนสันเขื่อนนี้ แบบพาโนรามา 360 องศาบนรถราง เขื่อนขุนด่านปราการชนค่ะ ตั๋วค่ารถรางชมเขื่อนขุนด่านปราการชนราคา 30 บาทค่ะ ครบจำนวน 30 คนก็ออกรถทันที จะมีเจ้าหน้าที่บรรยายข้อมูลของเขื่อนให้เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ แล้ววันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ ที่เรานั่งก็ใช้เวลาไปกลับประมาณ 15 นาทีเท่านั้นค่ะ ในหลวงท่านดำริไว้นะครับ จริงเนี่ยก็คือปี 36 แต่ยังไม่ได้ทำนะครับนี่คือปี 42 เสร็จเมื่อไหร่ครับ เสร็จไวเสร็จปีเรามาดูเขื่อนเนี่ยเราดูเป็นไหมครับฝั่งไหนหน้าเขื่อนฝั่งไหนหลังเขื่อนฝั่งไหนหน้าเขื่อนจะไปชี้คนละฝั่งตามทฤษฎีกบเป็นเลยนะครับ1,193 ล้านบาท1,000 กว่าล้านครับถูกมากครับ นี่ก็คือ Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.